สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่องจริงใจทีเฮดนะครับหรือชัยพลวงเลิศนะครับผมมี2ชื่อเราจะเล่น Angry Birds RIO กันเลยนะครับผมจะไปดูที่ Smart Garden นะครับเดี๋ยวด่านธรรมดาอยู่ไหนล่ะครับอ๋อนี่ไง Playground นะครับเพกาผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็อย่างที่ว่าไปต่อไปด่านที่1ใหม่เลยนะครับสมาร์ทเกอร์เดนนะครับตรงกับขังพวกเราจะต้องช่วยนกนะครับนี่แน่โอ้โหยิงนัดเดียวได้หมดเลยนะครับเนี่ยถ้าผมยิงด้านล่างนะครับมันก็จะตกนะครับก็ใช้ได้อยู่ได้2 ดาวนะครับผมเสียใจมากๆเลยขนาดยิงแค่นัดเดียวนะครับผมคิดว่าผมผ่านด่านนี้ไม่ได้แน่เพราะผมไม่ใช่คนดาวเลยนะครับโอ้โหเหลืออีกไม่กี่อันนะครับนี่แน่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ไป2 ตัวได้2 ดาวนะครับแปลกนะครับเราจะยิงตรงไม้นะครับมันจะได้ทะลุไปอีกฝั่งแล้วจะได้ตกหมดถึงจะไม่หมดก็เถอะปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมล่ะครับผมสกอร์เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับดูนี่นะครับถ้าเราทะลุน้ำแข็งมันจะไปได้ง่ายกว่านะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมมั่นใจว่าทำได้ครับผมจะไม่ยิงโดยตรงนะครับไปกันต่อเลยนะครับแบบนี้น้ำแข็งเลยใช่ไหมครับแยก3 ตัวนะครับเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับเราที่ช่วยนกกันแล้วนะครับครั้งนี้ได้3 ดาวเลยนะครับมันมีนกที่อัดกันแน่นเลยนะครับอาจจะเป็นนกฝาแฝดใช่แล้วครับเยอะมากๆเลยครับต่อกันเลยนะครับโอ้โหแบบนี้น้ำแข็งแต่ไม่หมดนะครับผมก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะตอนนี้โอ้โหจะยากไปไหนเนี่ยใช่ไหมล่ะครับยากไปไหนเนาะนกตัวเดียวผมยังทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแค่นั้นนะครับผมจะเริ่มใหม่นะครับผิดที่นะคะตั้งขึ้นไปนะครับโอ้โห
โหได้ยังไงนะครับทำจริงถ้าจะทำแบบนั้น1 ตัวก็ยังได้นะครับด้วยดาวเดียวครับต่อไปเลยนะครับอย่าให้เสียชื่อจะไม่มีคำว่าแพ้ต่อไปได้2 ดาวนะครับด่านนี้ง่ายมากเลยนะครับผมว่างั้นแต่ถ้าผมไม่ถ่ายมันจะไม่ถือว่าง่ายเลยนะครับถ้ายิงแปมก็จะออกบทเลยนะครับได้ดาวอยู่นะครับ2 ดาวนะครับตัวนี้โหดมากเลยนะครับมันใช้ได้ดีมากผมนึกว่ามันยังไม่หมดนะครับเสียตัวไปตัวหนึ่งเลยนะครับผมจะลองใหม่อีกทีนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ได้นะครับต่อเลยนะครับล้มสิล้มแล้วนะครับโอ้โหขนาดนี้นะครับไม่ใช่ดูบอลนะผมคิดว่าผมแพ้แน่เลยผมคิดอย่างนั้นนั่นไงครับที่ผมเอาก็เพราะมันมีแอปสับปะรดทองนี่แหละครับไม่น่าหรอกครับทำไมไม่เคยได้3 ดาวเลยเยี่ยมไปเลยนะครับ1 ดาวเนื้อหลอดไฟแตกเลยนะครับโอเคงั้นก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับอาจจะเร็วหน่อยนะผมไม่รู้นะว่าเร็วหรือช้าแต่ผมก็อัดไปอย่างนั้นแหละบ๊ายบาย